วัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามากันที่บ้านน้ำจำนะครับตำบลร้องวัวแดงมากันตามถนนสาย1317ครับแล้วก็แยกเข้ามานะครับจากถนนบ้านหัวทุ่งครับผ่านวัดม่วงม้าใต้เขาก็จะหันกำแพงวัดอยู่ซ้ายมือนะครับมีป้ายวัดด้วยครับวันนี้เรามาวัดน้ำจำครับไปครับไปกับโกตีโวโกเหมือนเดิมครับลุงตีมาโวเหมือนเดิมเนาะครับด้านนี้ที่ประตูนี่ก็เป็นประตูด้านทิศใต้ชื่อว่าซุ้มประตูรัตนมงคลเศรษฐีเนาะครับโอ้ชื่อเขาท่าดีครับดูกว้างใหญ่สวยงามเลยนะครับสำหรับประตูโค้งเพิ่นที่นี่มีถนนซื่อเข้ามาในวัดครับผ่านซุ้มประตูโค้งเข้ามานะครับทางขวามือนี่เขาจะสังเกตว่ามีศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตห้องหวานทุกคนทุกช่วงวัยนะครับตั้งในนี่ก็จะมีเฮือนไทยพวนนะครับเป็นไทยพวนสงสัยเจ้าบ้านแถวนี้เพื่อจะเป็นไทยพวนกันนะครับแล้วก็มียุ้งฉางโบราณอย่างเอาไว้ให้คนรุ่นใหม่ได้ก้อยนะครับว่าคนสมัยก่อนเพื่อนอยู่บ้านกันจะได้มียุ้งมีฉางจะได้ครับถ้าบ้านเฮาก็ห้องว่าหลองเข้าเนาะครับเอาไว้เก็บข้าวเก็บอย่างบาเดียวนี่คนแต่เนี้ยตรงเนี้ยนาเนี้ยให้นี่จะมีสมุนไพรหมูน้อจากศูนย์นะครับตรงข้ามศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตนี่ก็จะมีสระน้ำใหญ่นะครับเป็นของตังวัดนะครับเปิดแปลงไว้ก็มีปลามีอย่างหลากหลายสำเตื่อไข่มาใครเลี้ยงปลาเลี้ยงอย่างก็เอาอาหารมาให้ปลาได้กินได้นะครับเป็นการทำทานชนิดหนึ่งเนาะเตียวมาตั้งข้างสระน้ำนี่นะครับมาตั้งวันโต๊กนี่ก็จะหันว่ามีต้นดอกสาละลังกาครับบางคนก็ฮ้องว่าต้นดอกลูกปืนใหญ่นะครับเพราะว่าหน่วยมันนี่เหมือนหน่วยปืนใหญ่นะครับมูลใหญ่ๆนะครับเนาะเตียวต่อมาสักน้อยนะครับก็จะมีอาคารเป็นหอพิพิธภัณฑ์ของวัดน้ำจำครับตรงตัดหน้าจั่วเปิ้ลนี่ก็ตกแต่งด้วยภาพแกะสลักเป็นเรื่องราวต่างๆกิจกรรมของเจ้าบ้านห้องอย่างพวกนี้นะครับโอ้น่าสนใจครับเรามาลองฟังเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์นี่จากท่านเจ้าอาวาสดูนะครับจัดกิจกรรมอย่างที่พิพิธภัณฑ์ก็เหมือนเดียวกันครับเพราะว่าตู้แฝงไว้แฝงไว้เพราะว่ามันมีละของเก่าของเดิมหมูนะหมูแอกหมูไทยหมูนี่นะก่อนเขาไปขาย10 บาท20 บาทเพราะว่ามือตู้ลุงนี่ไว้เนาะก็เลยเอาไว้เป็นที่พิพิธภัณฑ์ครับมีแบงค์มีอย่างเขาก็มือมานะเพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อเขาลงทุนสร้างอาคารไว้เป็นตัวอาคารไว้นอกแล้วก็มีพี่น้องชาวบ้านเอาของบักเก่านี่มาให้มาหอมมาหอมไม่ได้ซื้อไม่ได้ว่าเขามีอันใดมาก็มาอย่างครับเอามาไว้ให้ลูกให้หลานพอแบงก์ก็ดีสตางค์ก็ดีเหรียญก็ดีพระแต่ละอย่างที่ตู้ลงได้มาก็ดีที่เขามาให้ก็ดีครับเขาก็ใส่ตู้ไว้เขาชูไว้นั่นเนี่ยเอาให้เปิดมาดูก็เลยเป็นการท่องเที่ยวปัจจุบันนะครับเป็นการท่องเที่ยวในการพัฒนาการชุมชนได้ฟังตุลุงเปิ้นเล่าประวัติมาพ่องแล้วนะครับเราก็จะลองเตียวเข้ามากอยภายในพิพิธภัณฑ์เข้ามาก็จะเห็นว่าบริเวณคานของเปิ้นนี่นะครับถูกตกแต่งด้วยภาพเขียนสีเป็นเรื่องเล่าของศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับมีกิจกรรมต่างๆในประเพณีต่างๆนะครับแล้วก็มีตู้กระจกแบบโบราณครับตั้งไว้จัดแสดงเข้าของเครื่องใจโบราณของใจบางชิ้นนี่ดูสวยงามมีคุณค่านะครับเสาะหาดูได้ยากตั้งขวานี่ก็มีเครื่องใจในการทำนาอย่างไม้หนีบตีเข้าอีนะครับมีเหลาเนาะครับสำหรับหาบเข้าในบางคนหูจักเหลาแล้วนะครับซึ่งคนปัจจุบันนี่ก็ร้อยคนเนาะที่จะหูจักเพราะว่าบ่ได้เยอะเข้าเยอะนาครับ
ส่วนตั้งเหนือนี่ก็จะจัดทำเป็นหุ่นจำลองวิถีชีวิตอาชีพท้องถิ่นนะครับ อย่างเช่นการดุลโลหะหรือบ้านเฮาฮ้องว่าการต้องลายนะครับแล้วก็ดุลโลหะเป็นหูปเป็นห้างต่างๆก็ลวดลายละเอียดละออดีนะครับ แล้วก็หุ่นที่เปิ่นแสดงไว้นี่ก็แสดงถึงค่านิยมในการที่เปิ่นจะซักลวดซักลายไว้ตามเนื้อตามตัวของผู้จ่ายนะครับก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจครับนอกจากอันช่างดุลโลหะหรือศาลาอันต้องลายแล้วก็มีอันช่างปั้นหรือศาลาปั้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่หรือส่วนสำคัญเป็นใช้ในการตกแต่งวัดวาอารามนะครับสำหรับงานปั้นในปั้นพระป่องพันอันลวดลายต่างๆพ่องนะครับแล้วก็มีช่างแกะสลักไม้นะครับเพราะว่าสมัยก่อนบ้านเฮานี่ไม้มีนักนะครับก็มีศาลาช่างแกะไม้เปิ่นก็สร้างสรรค์ลวดลายผลงานศิลปกรรมอย่างอันเนี้ยครับเป็นไม้ที่เปิ่นแกะเป็นปีมนะครับเป็นปีมเอาไว้สำหรับทำอันลวดลายติดวัดติดวายนะครับโอ้เปิ่นทำไว้ละเอียดครับขนาดเรื่องเล็กๆน้อยๆก็มีนะครับนอกจากอันช่างแกะไม้ก็มีช่างเขียนนะครับเพราะว่าช่างเขียนหรือช่างกลึงไม้แบบโบราณนี่นะครับเขาบดเดียวนี่ก็เสาะดูยากนะครับสำหรับช่างเขียนนี่นะครับตามตู้ตามอย่างของเปิ้ลนี่ก็มีครัวนะครับเป็นครัวเครื่องใจของคนสมัยก่อนอย่างที่ตู้ลุงว่านะครับเปิ้ลเอามาให้ตู้ลุงเก็บสะสมไว้เนาะไม่ต้องได้ซื้อได้หาครับแต่ว่าโอ้ของโมนี่ถ้ากอยดีๆแล้วมีคุณค่ามหาศาลนะครับเพราะว่านอกจากจะคุณค่าในตัวของมันแล้วนะครับก็ยังมีคุณค่าในเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมที่เขียนไว้ทำไว้นะครับเป็นหีบเป็นหอยให้คนรุ่นหลังมีเครื่องใจโบราณหลายอย่างครับอย่างเขียงซอยใบยาสูบนี่นะครับบางคนอาจจะบอกฮู้จักเนาะแล้วก็มีเครื่องจักสารแบบต่างๆเพิ่นมีเอกสารกำกับไว้ตัวนะครับเราสามารถอ่านรายละเอียดเรื่องราวของหลายๆอย่างได้เนาะครับเตียวต่อมาครับโอ้อันนี้น่าสนใจขนาดครับมีเครื่องใจเบตเตเล็ดหลายอย่างครับบางอย่างนี่เขาอาจจะต้องตั้งคำถามในใจเอาเหมือนว่าอันนี้มันไอ้หยังเงี้ยนะครับเนาะแล้วก็ค่อยๆหาคำตอบว่าเปิดเอาไว้ใจเนี่ยหยังเงี้ยนะครับจะเห็นว่าสมัยก่อนคนใกล้ชิดกับสัตว์นะครับอย่างม้าอย่างเต่าอย่างนกอย่างจ้างอะไรอย่างนี้นะครับเปิ่นก็เอามาลงในงานของเปิ่นเนาะบางอย่างอย่างฮิปโปนี่ก็แปลกดีบนน่าจะมีในบ้านเขา แล้วก็บางอย่างนี่ก็เป็นจินตนาการนะครับอย่างอันนี้ครับเป็นนั้นหน่วยไม้นะครับหน่วยต้นนั้นสมพอยนะครับแล้วก็เอามาแปลงเป็นปลาเยี่ยนปลาไหลโอ้เปิ่นมีแนวคิดนะครับที่ทำให้คนเฮาอยู่ใกล้ธรรมชาติเล่นกับธรรมชาติได้นะครับคนก็มีจินตนาการนะครับละอ่อนบ่เดียวบ่ค่อยมีจินตนาการอย่างอี้แล้วนะครับมีเครื่องแกะสลักอันอย่างต่างๆซึ่งมีความละเอียดประณีตเนาะตรงบริเวณกลางห้องนี่จะหันว่าหีบนะครับจะมีหีบคัมภีร์เปิดแปลงเป็นปริศนาธรรมไว้นะครับว่าอันมันเหมือนกับลองนะครับมันดูแล้วมันเตื้อกับโขนคิงลูกเหมือนกันนะเหมือนลองแต่เป็นปริศนาธรรมว่าอันทำทั้งหลายก็อยู่ในร่างกายของคนเฮาให้พิจารณาอย่างนะครับประมาณอย่างอ่านตุเปิ้นว่าอ่านนะครับมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณแบบอันนี้มันเป็นแบบใช้มือหมุนด้วยนะครับโคนบักเก่าเพราะว่าเป็นบอกซอยนะครับมันแบบมือหมุนนี้เสาะหายากพองแล้วนะครับบางอันก็จะเป็นแบบใช้ไฟฟ้าอย่างไปเนาะอันนี้เปิดใช้มือหมุนใช้ลานเอานะครับโอ้เสาะดูยากดูเขียมเนาะครับเนาะมีเครื่องศาสตราวุธต่างๆที่เปิดใช้ในสมัยก่อนนะครับอย่างปืนแก๊ปอีนะครับมีดาบมีอันหน้าไม้อย่างนี้นะครับที่เป็นของใจเป็นอาวุธอย่างสมัยก่อนเนาะนอกจากอาวุธแล้วก็เป็นเครื่องใจทำมาหากินอย่างของเปิ้ลนะครับมีเครื่องดนตรีมีอย่างหลายอย่างที่ได้ศึกษานะครับบอกว่าจะเป็นซึ้งเป็นซออย่างกันมีหลายอย่างกองอย่างนี้นะครับแล้วก็มีของหายากอย่างหมู่อันเปลือกหอยด้วยนะครับเฮาเตียวขึ้นบริเวณชั้น2นี่ก็จะมีตู้แสดงพระพิมพ์แบบต่างๆนะครับแล้วก็มีตู้โบราณมีของโบราณหลายอย่างครับพันละนาลำบากเลยนะครับเพราะว่าของมันนักแต่ครับมีคุณค่าทางนั้นมาหันตังเพนี่ก็จะหันว่า
มีตุงกระด้างเป็นไม้แกะสลักจัดงามนะครับแล้วก็ที่เตะตาเตะใจแท้ๆก็คือเครื่องราชกุฏภัณฑ์อย่างนี้นะครับซึ่งงดงามครับแล้วก็มีอันหุ่นที่เป็นตอนพระพุทธเจ้าเพิ่นออกผนวดนะครับขี่ม้าออกไปที่นี่แปลกตรงที่มีหูปอันเป็นพญานาคอยู่ตรงข้างตัวนะครับแปลกแต่บอกค่อยหันที่อื่นนะครับที่มีพญานาคส่วนตะวันออกนี่ก็มีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่งนะครับเป็นปางห้อยพระบาทหรือห้อยขานี่นะครับบางคนบอกว่าปางละแข่งนี่เป็นปางที่เสาะดูยากนะครับผมไปดูตามปักกระตื้นฝนก็บอกค่อยมีนะครับแต่ก็มีหลักฐานยืนยันว่ามีพระอันปางนี้อยู่นะครับเป็นรูปอันพระนะครับเป็นว่าเป็นพระอันประจำของตุลุงแก้วเองนะครับเนาะตั้งบนนี่ก็มีสตบันไม้แล้วก็แกะสลักลวดลายอย่างงดงามเลยนะครับเป็นลายอันเครือดอกเนาะทางขวานี่ก็จะเห็นเสลียงก้านหามของมันพระครูบาแก้วนะครับที่เป็นมีชื่อเสียงเป็นที่เคารพของที่นี่เนาะเสลียงหามที่จะเห็นว่าสมัยก่อนนี่เพิ่นก็ใจนิยมหามตุหามพระนะครับเรียบง่ายสมถะเนาะครับเราออกจากพิพิธภัณฑ์เราก็ลองเตียวมาตั้งเหนือนี่ก็จะเห็นว่าเปิ่นแปลงอาคารแบบจำลองของบ้านโบราณนะครับเรียงไว้เป็นแถวนะครับจำลองไว้เกิงหลังเนี่ยนะครับมาได้เต็มหลังเนาะเป็นเหมือนนิทรรศการครับก็เลยเตียวเลาะฟ้ามานะครับมาตะวันออกนี่ก็จะเห็นว่ามีอาคาร2ชั้นหลังคาซ้อนชั้นแบบล้านนาสวยงามครับมาดูใกล้ๆจะเห็นว่าหน้าต่างเปิ้นนี่เป็นไม้แกะสลักนะครับอาคารเปิ้นเป็นคอนกรีตก็จริงแต่ว่าบานประตูบานหน้าต่างเปิ้นเป็นไม้แกะสลักลวดลายนะครับเป็นเครือดอกพุตานพ่องเป็นลายนกยุงพ่องปิดทองสวยงามครับลวดลายเปิ้นอ่อนช้อยอันนี้เปิ้นก็เป็นอาคารหอพระไตรปิฎกนะครับบ้านเฮาก็ห้องหอไก่นะครับส่วนอันตั้งด้านหน้าของอาคารนี่ก็เปิดตกแต่งเป็นลวดลายปูนปั้นนะครับลายปูนปั้นนี่ใช้มือปั้นเอานะครับไม่ใช่พิมพ์เนาะใช้มือปั้นเอาเป็นลวดลายวิจิตรสวยงามถึงแม้ว่าอันบางส่วนมันก็จะชำรุดไปพ่องนะครับใช้ปูนปั้นซ้ำเตื่อมันโดนแดดโดนลมอะไรอย่างมันก็มีชำรุดไปพ่องเนาะตกไปหักไปนะครับแต่ว่าโครงเดิมเพิ่งก็ยังจัดงามครับมีนกมีหนูมีแมงอย่างซับซ้อนแล้วก็มีอันจารึกไว้ตัวนะครับว่าทำเมื่อใดบูรณะเมื่อใดเป็นหลักฐานจัดดีเลยครับลายเปิ้นละเอียดอ่อนช้อยนะครับเข้าไปทางในก็จะเป็นอันห้องเนี่ยครับมีที่เก็บหนังสือหนังหาอ่านหนังสือได้นะครับอ่านพระไตรปิฎกส่วนบานประตูเปิ้นเป็นไม้แกะสลักครับเป็นลวดลายเครือดอกพุตานมีนกมีกระรอกมีแมงอย่างหล่นเป็นดีม่วนครับออกจากหอไก่นะครับทางด้านตรงข้ามกับหอไก่นี่ก็จะหันมีสิ่งก่อสร้างสวยงามก็เป็นซุ้มหลักฆังนะครับเปิ้นตกแต่งสวยงามเปิ้นว่าเป็นซุ้มระฆังชื่ออะไรอย่างชื่อจัดงามครับระฆังนี่ซุ้มระฆังพันแสนเด่นมงคลนี่ก็ครับเนาะอันนี้ก็ระฆังสำริดโชคเศรษฐีก็อย่างนี้นะเปิ้นเขียนไว้นะครับแต่เปิ้นแปลงห่อระฆังลวดลายงดงามสวยงามใส่สีใส่สันทางข้างๆนี่ก็จะมีหอกองครับเป็นหอกองห้องว่ากองปูจานะครับกองปูจาหรืออันถ้าเป็นคำไทยก็ว่ากลองบูชานะครับบูชาพระธรรมเนาะเวลาเปิ้นสวดเปิ้นเทศธรรมอย่างแล้วพวกก็จะตีกลองนี่ป่องแท่งเงี้ยนะครับก็จะได้หูว่าอันเปิ้นเทศแล้วคนก็จะสาธุการกันนะครับใกล้ๆกับหอกองนี่ก็จะเป็นบริเวณที่ตั้งของอันอัฐิครูบาแก้วนะครับครูบาแก้วชยเสโนนะครับเปิ้นเป็นอดีตเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นพระที่อันเป็นที่เคารพรักของหมู่เจ้าบ้านที่นี่นะครับบ้านน้ำจำนี่เปิ้นก็จะขึ้นกับครูบาแก้วนี่ขนาดนะครับก็เนื่องจากครูบาเปิ้นก็เป็นตนดีองค์ดีปฏิบัติชอบนะครับเนาะ
เราลงมาฟังเรื่องราวของครูบาหน่อยครับ ศรัทธาก็เลยสร้างขึ้นมา ครับ ก็เลยเป็นประเพณีวันเดือนหกเพ็ง ครับ ทุกปีจะมีการทำบุญส่งน้ำพระธาตุในอาทิครูบา อืม อันด้านหน้าอาทิเพิ่นยังอยู่ด้านหน้าอยู่ ครับ อาทิเพิ่นมีหันที่รูปหล่อนะอาทิจะอยู่ในหัน ครับ เพราะตอนแรกจะยกจะย้ายมันบ่ได้เจ้าบ้านเพิ่นแปลงหันก็คือเพิ่นทำอยู่หันเพราะว่าเจ้าบ้านหมู่นี้เพิ่นเอาครูบาเป็นใหญ่ ครับ ฟังเรื่องราวเรียบร้อยนะครับเขาก็จะมาต่อเนาะก็จะหันว่าติดกันนี่ก็จะมีอาคารทรงล้านนานะครับ บริเวณด้านหน้าตกแต่งหูปพระเจดีย์เป็นธาตุพนมครับห้องว่าอันห้องที่นี่ว่าวิหารหลวงปู่ครูบาแก้วอีกครับเนาะเป็นวิหารของหลวงปู่เจ้าบ้านเจ้าจองเพิ่นแปลงไว้ฮื้อนะครับ บริเวณตั้งหน้านี่ก็มีบันไดมะกรคายนาคนะครับก็ว่าตัวอันมอมคายนาคนี่ครับส่วนกรอบประตูสองข้างมีหูปปั้นพญานาคเลื้อยปั้นกันแปลกดีนะครับเข้ามาตังในเนาะครับโอ้ธรรมโมสังโฆงามเตะงามว่าตังในนะครับเปิ่นก็ทำไว้จัดงามตกแต่งเพดานอย่างด้วยลวดลายไม้แกะสลักปิดทองนะครับตรงกลางห้องนี่ก็จะมีหูปปั้นครูบาองค์ใบใหญ่นะครับตั้งอยู่แต่ว่าเป็นสีทองปิดทองไว้งดงามเลยนะครับครูบาแก้วเนาะเพิ่นก็นั่งเอามือวางที่หัวเข่านี่นะครับเป็นการนั่งห้อยขานี่นะครับตั้งหลังรูปปั้นครูบานี่ก็จะมีเป็นตู้กระจกนะครับมีพระพุทธพระรูปปางชนะมารจัดงามหนังตังในปุ่นนะครับแล้วก็มีหุ่นมีอันรูปเหมือนของครูบาแก้วเพิ่นตั้งอยู่นะครับบางคนก็ว่าเป็นหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยนะครับแต่ประเดี๋ยวมันเป็นอันเลซินเนาะโอ้ป่นปั้นได้จัดเหมือนเลยนะครับตั้งอยู่ตรงในก็ไหว้สาครูบาเจ้าเนาะเขาก็ก้อยตั้งในพอสมควรนะครับบรรยากาศจัดดีเงียบสงบก็เตียวออกไปตั้งนอกสักน้อยดูอย่างอื่นต่อเนาะครับออกจากวิหารหลวงปู่มาตั้งเหนือนะครับก็ติดกันนั่นนะครับติดกับอันวิหารหลวงปู่นะจัดงามครับวิหารเปิดนี่หนักสะดุ้งอย่างเหมาะเลยนะครับตั้งเหนือนี่ก็จะมีซุ้มหูปปั้นของหลวงปู่เห็นไหมครับหลวงปู่ครูบาแก้วนี่นะครับแต่อันนี้เป็นองค์ยืนนะครับแล้วก็มีป้ายประวัติของหลวงปู่อยู่ด้านข้างนะครับใครหูประวัติอะไรอย่างก็ไปอ่านเอาได้จารึกไว้บนหินอ่อนเลยนะครับองค์ครูบาแก้วนี่ก็สุมาเตอหูเพิ่นใหญ่เนาะครับเหมือนคนมีบุญเนาะก็ยืนกำลูกประกำไว้ครับก็มาไหว้วาสาได้นะครับเป็นที่เคารพรักของเจ้าบ้านเจ้าจองแถวนี้นะครับจากรูปปั้นครูบานะครับเรามาเตียวมากลางลานนี่ก็จะหันว่าจะมีอาคารเป็นพระวิหารนะครับตั้งหน้ามีมังกรคายนาคหาวบันไดถึงสองข้างครับก็มีร่องรอยชำรุดพอสมควรเลยนะครับราวบันไดของเปิ้ลนี่แปลกดีครับตรงที่ว่าบริเวณส่วนหางนี่มีมังกรคายนาคเนี่ยมากาคายหางนาคอยู่นะครับส่วนเสาของวิหารนี่ก็ตกแต่งด้วยการเขียนสีเอานะครับบ่ได้ใจการปั้นเนาะเป็นการเขียนสีลวดลายนะครับซุ้มประตูกลางประตูข้างก็เป็นแบบซุ้มโค้งเรียบๆนะครับไม่ใช่ประตูโค้งเนาะบ่มีการใส่ลวดลายอย่างสักอย่างนะครับลองมาฟังดูครับ เดี๋ยวนี้มันมีขี้นก ครับ ขี้นกแล้วก็พอดีมันชื้นกลัวบาเดียวโรคไข้ไข้เจ็บมันนักก็เลยว่าจะได้เงินมาจะมาบูรณะราคาพระวิหารจะเปลี่ยนไปโค้งเล็กแล้วก็ไปโค้งไม้ ครับ มันพวกมันอย่างมาขี้ข้างคาวขี้นกกระแก่มันอาดกันมาแล้วเวลาหน้าฝนนี่ฝนตกกลางภาษานี่มันใช้มาได้2 ปีละใช้สลาลุ่มก็เลยจะเอาเงินตัวเนี้ยมาพัฒนาวัด ถึงเวลาแล้วนะ ถึง ครับ เวลาละก็50 กว่าปีแล้วก็ ครับ วิหารอันนี้นะครับ แต่เป็นเช่นสมัยครูบามาหรือยังหาเนี่ยวิหารหลังเนี่ยหรือว่า วิหารหลังเนี้ย ครูบาแก้วมาแล้วนะ นั่นแหละมาบูรณะปีครูบาแก้วเปิ้นบูรณะพระวิหารเมื่อปี18ละ 18แล้วนะครับ ปี18ละเทื่อหนึ่ง ครับ
หลังจากนั้นเพิ่นก็มรณภาพอ่ะเสร็จ ก็ฟังตุลุงมงคลเปิ้นอู้ถึงเรื่องอันวิหารนี่เนาะครับว่าเป็นจะได้แล้วเขาก็เข้าไปกอยเนาะก็จะหันว่าบานประตูวิหารเป็นไม้แกะสลักรูปหนุมานแผงฤทธิ์หาวเป็นดาวเป็นเดือนเลยนะครับตั้งในนี่ก็ถ้าจะอยู่ในระหว่างการบูรณะอยู่เนาะครับก็จะหันว่าพื้นเนี่ยยังก็บ่ได้ปูยังเตื้อนะครับหลังคาก็กำลังซ่อมกำลังสร้างเนาะเอามาดูนะครับดูใกล้ๆก็จะหันว่าองค์พระประธานนี่ก็เป็นปางชนะมารนะครับ ตั้งบนฐานแต้นแก้วผนังตั้งหลังนี่เป็นภาพเขียนสีและเป็นรูปซุ้มโขงพญานาคนะครับเป็นซุ้มโขงพญานาคแล้วก็มีอันเหมือนกับเป็นผ้าม่านนะอย่างนี้อยู่เพื่อเขียนไว้ชัดงามดูเหมือนจริงนะครับแล้วก็มีเทวดามีอย่างอยู่ตั้งหลังตัวเนาะงดงามเลยครับเป็นอันศิลปะสมัยหนึ่งเนาะที่เปิ้นนิยมเขียนอย่างอี้นะครับทางข้างก็จะมีอันที่นั่งของตู้เจ้าแบบสมัยโบราณเนาะครับเฮามากอยตั้งข้างก็จะหันว่ามีพระพุทธรูปตั้งอยู่บนฐานดอกบัวแล้วก็แท่นแก้วนะครับผนังตั้งหลังก็เป็นเรื่องราวพุทธประวัตินะครับดูหน้าตาก็เหมือนคนอินเดียคนแขกเลยนะครับมีสมัยหนึ่งยุคหนึ่งเปิ้นจะชอบเขียนรูปเขียนกันแบ่งเอียงนะครับที่เราดูไปทางซ้ายนะครับของเฮาเนาะทางขวาพระประธานครับตรงนี้เรามาดูทางขวาของเฮาทางซ้ายพระประธานเนาะครับเข้ามากอยแท่นแก้วเปิ้นก่อนจะหันว่าแท่นแก้วเปิ้นนี่ก็ประดับกระจกเป็นลวดลายดอกประจำยามแล้วก็มีบัวคว่ำบัวหงายคล้ายๆแบบของพม่าอยู่พ่องนะครับมีอันพระเปิ้นห้องว่าพระอันดับอีกคำเนาะจะห้องพุทธสาวกบางทีเพิ่นก็ว่าบ่ใจนะครับตั้งอยู่เหมือนกันอยู่บนฐานแท่นดอกบัวแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาของอันพระประธานนี่ก็จะมีรูปปั้นพุทธสาวกนั่งคุกเข่าพนมมืออยู่ทางซ้ายทางขวานะครับมาสังเกตอันตรงพระประธานนี่ก็จะหันว่าที่ชายสังฆติของเปิ้นนี่นะครับเปิ้นเป็นชายพับซ้อนกัน แล้วก็ยาวมาถึงสะดือนี่นะครับถึงพระนาภีนี่เนาะตอนนี้ชายสังฆติของเปิ้นเนี่ยพับเป็นภาพเฉยๆนะครับบ่ได้เป็นแบบว่าเขี้ยวอันจักเคปอะไรอย่างนี้บ่ใจนะครับฟันตะขาบนี่นะครับอันนี้เป็นภาพเฉยๆนะครับเนาะก็งดงามไปแหมแบมครับเอาเตียวกอยตังในแล้วเขาก็ออกจากพระวิหารมานะครับมาทางซ้ายมือนี่จะหันว่ามีรูปปั้นพระสังกัจจายเนาะองค์จัดใหญ่อย่างอี้ในห้องว่าเป็นพระสังฆจายนะครับสังฆติเปิ้นจะเป็นเขี้ยวอันจะเคปนั่นนะครับเนาะแต่น่าสังเกตว่าเปิ้นเอามือนะกุมขี้ปุ่มไว้แล้วก็ปลายนิ้วมือจี้ไปตรงสะดือพอดีนะครับคนก็จ้างเอาเงินเอาเหรียญเนี่ยอย่าไปใส่ในขี้ปุ่มนะครับจะให้มีกินมีอิ่มอีกครับเนาะก็มาไหว้มาสาพระสังฆจายเอาสตางค์มาใส่ขี้ปุ่มเปิ้นพ่องก็ได้นะครับตามความเชื่อไปนะครับเตียวมาตั้งหลังวิหารก็จะหันว่าอันหลังวิหารนี้เรียบง่ายบ่มีการตกแต่งใดๆนะครับโครงสร้างส่วนบนก็เป็นไม้เนาะหลังวิหารนี้ก็จะมีพระธาตุหรือพระเจดีย์ตั้งอยู่นะครับลักษณะพระธาตุเพิ่นก็เป็นสี่เหลี่ยมดูแปลกดีนะครับเหมือนพระธาตุทั่วไปเนาะแล้วก็ตั้งบนฐานสี่เหลี่ยมแหมกำนะครับมีรูปสัตว์ประจำปีเกิดโดยรอบนะครับเราลองมาฟังประวัติของพระธาตุนี่จากอันตุลุงแหมกำเนาะครับเนาะธาตุนี่ก็เหมือนเดียวกันเป็นที่จงกรมแต่ก่อนนี่3 โมง 4 โมงเพิ่นจะเข้าจงกรมละตรงตีบริเวณพระธาตุเนี่ยพระธาตุตั้งอยู่คือ3 โมงนี่เพิ่นจะมีระฆังของเพิ่นไปตีระฆังเม้งแล้วไปเข้าจงกรมมาละเข้าไปจงกรมนั่นแล้วก็พอดีเปิ้นสิ้นบุญไปเปิ้นก็สร้างพระธาตุนี่เจ้าบ้านก็เลยสร้างพระธาตุครูบาว่าถ้าข้าพระเจ้าสิ้นบุญไปให้แปลงพระธาตุนี่ควบเพราะที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนโคนหมาคืออย่างไปขี้ไปเหยี่ยวนั่นละมันเลยสร้างเป็นธาตุครูบาเปิ้งบอกมันเลยสร้างเป็นธาตุพนมพอมันทรงธาตุพนมพอถามว่าจะลุงอันธาตุนี่ยังเป็นเดียมยังหมมนเป็นทรงธาตุพนมครูบาเปิ้งบอกถ้าเป็นพระธาตุพนมนั่นจะเป็นตัวเปิ้งบอกอยู่แล้วเนาะเปิ้งบอกนี่แหละแล้วก็เลยศรัทธาก็เลยสร้างขึ้นมาก็เลยเป็นประเพณีวันเดือน6 เพ็ง
ทุกปี โอ้วันนี้ตุลุงเปิ้นบรรยายได้เต็มอกเต็มใจดีครับเฮาได้โอกาสดีก็ขอเดินเวียนรอบองค์พระธาตุตามแบบครูบาแก้วนะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชาเนาะในบริเวณพื้นที่ที่เปิ้นว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะบ่ฮื้อคนฮื้อมาได้มาเหี่ยวมาขี้ที่นี่แล้วนะครับ ก็เป็นพระธาตุนั้นเหมือนกับของประจำปีเกิดของตุครูบาแก้วนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆกับพระธาตุพนมว่าอันนะครับจะว่าเหมือนแต่ก็บ่เหมือนนะครับพระธาตุพนมแต่ว่ามีลักษณะคล้ายๆกันนี่นะครับโอ้แต่ก็งดงามเสาะหาดูเหมือนอีบ่ค่อยมีนะครับบ้านเฮาไหว้สาองค์พระธาตุเสร็จแล้วเฮาก็ลองเตียวไปใกล้ๆกันไปทางวันตกเฉียงเหนือนี่ก็จะมีอาคารทรงล้านนาแห่มหลังนะครับจัดงามเลยครับอันนี้เราลองเตียวไปกอยนะครับเตียวมากอยใกล้ๆก็จะหูหวานอาคารหลังนี้เป็นโบสถ์นะครับเป็นพระอุโบสถมีหัวเตี้ยๆล้อมรอบเป็นบริเวณพระอุโบสถวานเถอะอาคารก็ตกแต่งอย่างสวยงามตามแบบล้านนาเลยนะครับลวดลายแพรวๆนะครับราวบันไดนี่ก็มีนาคที่บอกมีขานะครับเขาน่าจะฮ้องว่าเป็นตัวเฮลานะครับไปดูตามตำรามาเพื่อนฮ้องว่าเป็นตัวเฮลานะครับก็บ้านเฮาห้องตัวมอมนะครับเนาะตัวเฮลาหรือตัวมอมเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายนาคแต่มีขานะครับลวดลายอาคารเปิ้นก็ประดับด้วยปูนปั้นสีทองรูปแบบก็เป็นแบบล้านนานะครับมีดอกมีแมงอย่างนี้นะครับดอกก็จะเป็นแบบกลมๆอย่างเงี้ยนะครับกงมนๆบ่ได้แหลมได้เหลี่ยมตะใดเนาะปืนก็จะเป็นสีแดงนะครับตัวลายก็จะเป็นสีทองประดับกระจกสีนิดหน่อยนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบล้านนาเฮาซุ้มประตูเปิ้นก็จะเป็นซุ้มโขงครับถ้าเฮาดูก็จะเป็นซุ้มโขงซุ้มโขงนี่น่าจะเรียกว่าซุ้มโหงนะครับเพราะเป็นรูปโหงนะครับตรงกลางก็มีรูปปั้นธรรมจักรดอกบัวแล้วก็พระพุทธรูปตั้งอยู่นะครับก็เป็นเครื่องหมายว่าเป็นที่กำเนิดของพระของตุอย่างนี้นะครับเนาะอุโบสถเพิ่นก็เอาไว้สำหรับบวชพระบวชตุนะครับก็ประมาณอย่างอันเขาก็เที่ยวจากอุโบสถมาดูวิหารทางเหนือนะครับซึ่งจะบ่เหมือนทางใต้ทางตะวันออกอย่างนี้นะครับด้านนี้จะมีขั้นใดตั้งขึ้นแล้วก็มีหน้ามุกยื่นออกมาจากตัวอาคารด้วยนะครับบริเวณหน้าจั่วส่วนต่างๆของหน้ามุกตรงนี้นะครับจะตกแต่งด้วยลวดลายปูนพื้นหลังเป็นลายประดับกระจกนะครับเป็นกระจกสีแล้วก็ตรงรวงพึ่งไงของพวกนี้ก็ทำเป็นหูพญานาคหูเทพนมเป็นสีสันสวยงามครับมีหูดอกบัวหูหยังตกแต่งตัวนะครับก็เป็นปริศนาธรรมกันนะครับเนาะตัดอันขั้นใดนี่นะครับฮาวบันไดเพื่อก็ทำเป็นรูปตัวมอมหรือตัวเฮลานี่นะครับเตียวขึ้นขั้นใดไปก็จะหันว่าบนเพดานเพื่อนี่ตกแต่งด้วยรูปวาดนะครับเป็นบัวสวรรค์ครับอยู่บนพื้นสีแดงเนาะครับบัวสวรรค์เพื่อจัดงามตรงกลางมีอันจ่ออันไฟฟ้าโคมไฟฟ้าเนาะครับเป็นห้องแชนเดอเลียร์อย่างนี้นะครับซุ้มประตูหน้าต่างของวิหารนี่ก็ทำเป็นซุ้มโก้งดูเหมือนนั้นของต่างพม่าสักน้อยนี่นะครับเข้าไปเกิดไปแยงทางในได้นะครับเรามาฟังอันตุลุงอู้ถึงเรื่องวัดน้ำจำบ้านน้ำจำแห่งกัมเนาะครับ บนผืนดินบนดินน้ำมันออกมาแต่ก่อนนี่เวลาหมาไปตกมันจะไปเลียกินน้ำบ่อเนี่ยเป็นห้องว่าน้ำบ่อหมาเลียถ้าปัจจุบันนี่ก็ยังมีอยู่เป็นหนองครับปรับปรุงไว้พ่องละแล้วมีน้ำบ่อแถมบ่อหนึ่งชาวบ้านก็ห้องเป็นน้ำบ่อทิพย์อีกน้ำบ่อยาคือมันเราจะสังเกตว่ามันมี3ระดับอันนี้บนนาอันนี้น้ำบ่อครับเสร็จแล้วมันจะน้ำมันจะอยู่คนตีอ๋อน้ำมันจะอยู่คนตีคนตังครับถ้าเอาไปศึกษาพอนี่มันจะไปก็น่าศึกษาพอเหมือนกันว่าเวลาน้ำอยู่ตรงบนน้ำบ่ออยู่ตรงลูกมันยังบ่เต็มครับน้ำยังบ่เต็มบ่อแล้วทั้งลูกก็เป็นทั้งนี่เป็นห้องเป็นน้ำเป็นน้ำเหมืองครับแล้วก็น้ำมันอยู่คนละระดับน้ำเหมืองก็อยู่ระดับน้ำบ่อก็อยู่ระดับหนึ่งครับแล้วก็น้ำนาก็อยู่ระดับหนึ่งแต่พื้นที่เดียวกันนะมันเป็นที่ศึกษาเป็นที่นี่ครับ
แล้วก็น้ำจำนี่ก็ตั้งแต่ครูบาแก้ว ครับ สร้างมาก็เกือบ400 กว่าปีแล้วหา300 กว่าปีจนถึงปัจจุบันนะ ก็ได้ฟังตู้ลุงเปิ้นอู้ถึงบ้านน้ำจำนะครับ ว่ามาเป็นอย่างไรนะครับ จะน้ำจำน้ำซึมจะบ่อน้ำซักซิดอะไรอย่างก็แล้วแต่นะครับเฮาก็พิสูจน์บ่ได้แต่บ่แต่ก็บ่ฮู้นะครับ แต่ความทรงจำในความดีที่บุคคลได้กระทำนะก็จะนำมาเป็นแนวทางดำเนินชีวิต อันนี้ย่อมส่งผลศักดิ์สิทธิ์ในชีวิตให้อยู่เย็นเป็นสุขได้นะครับ อันนี้แน่นอนกว่าช่วยกันจำในความดีที่เปิ้นได้กระทำแล้วเฮาก็ทำโดยเปิ้นนะครับ ชีวิตจะได้อยู่เย็นเป็นสุขครับ สวัสดีครับจากลุงตีโบครับ